มามาแล้วค่ะมื้อนี้มากินของทะเลกินอาหารทะเลต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อจ้ะปลาแซลมอนแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆใส่วาซาบิน้ำมากินมั้ยแจ่วกุ้งได้บ่ทันได้กินของแรงมาแล้วค่ะมาเด้อกุ้งตัวใหญ่เข้าปากได้บ่เนาะบัดนี้พี่น้องสุดเบิ่งพี่น้องเข้าปากได้บ่เนาะน้ำจิ้มสะใจครับพี่น้องซีฟู้ด
กุ้งเอามาสดๆเลยค่ะ เอาไปนอกน้ำแข็งมันนอกเดี๋ยวผู้เพิ่นบ่กินดิสิว่าทารุณสัตว์อีกแล้วอีกคำหนึ่ง